อยากให้ทำประเทศพวกกวางกับหมีด้วยครับผมก็อยากทำอยู่นะแต่ติดปัญหาเดียวหมีมันยังไม่อัปเดตนั่นแหละและไม่รู้ด้วยว่ามันจะอัปเดตตอนไหนในตอนนี้อ่าฮะดูเหมือนว่าหลังจากผ่านไปแค่ประมาณไม่ถึงปีหมีพวกนี้ก็ได้รับการอัปเดตที่ไวกว่าที่คิดและนั่นก็หมายความว่าผมก็จะได้ทำคลิปเกี่ยวกับพวกหมีพวกนี้สักทีเยี่ยมจริงๆณดินแดนขั้วโลกอันหนาวเหน็บทางตอนเหนือของทวีปลิควินส์สถานที่ที่ถูกละเลยและเมินเฉยมาอย่างยาวนานไม่แต่ทีมผู้พัฒนาเองอาจจะเพราะที่นี่มีแต่หิมะพายุหิมะทานน้ำแข็งสัตว์ประหลาดกับสิ่งมีชีวิตลึกลับในตำนานที่ปรากฏอยู่ในเรื่องเล่าประหลาดที่เล่าค้านสืบทอดบนดินแดนแห่งนี้โดยเผ่าพันธุ์ในท้องถิ่นอย่างหมีโคโลกเกือบลืมไปแล้วก็เพนกวินด้วยใช่ครับดูไปแล้วนี่มันโคโลกเหนือในโลกแฟนตาซีชัดๆเลยแต่อย่าเพิ่งลุกไปไหนขยับเข้ามาใกล้กันก่อนเพราะในคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามีโคโลกพวกนี้มันมีประวัติและเรื่องราวยังไงบ้างถ้าพร้อมแล้วก็มารับชมรับฟังกันได้เลยในดั้งเดิมแต่บรรพการยาวนานตั้งแต่จุดเริ่มต้นของทุกสรรพสิ่งในยุคสมัยที่เหล่าเทพเจ้าและอำนาจในธรรมชาติบนโลกใบนี้เริ่มสรรสร้างสิ่งมีชีวิตตามตำนานการเกิดขึ้นของแต่ละเผ่าพันธุ์ซึ่งมีโคโลกเหรอไม่มีตำนานเหล่านี้เลยแต่จะมีก็แต่การบอกเล่ามุขปาฐะที่สืบทอดกันเป็นรุ่นต่อรุ่นว่าเผ่าพันธุ์หมีโคโลกนั้นเกิดตามมาหลังจากนั้นในช่วงยุคที่ทั่วทั้งโลกนั้นยังคงเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดในตำนานต่างๆที่ยังคงตระเวนอยู่ทั่วผืนพิภพทั้งยังไม่มีอารยธรรมใดๆถือกำเนิดขึ้นเลยซึ่งเราจะเรียกช่วงเวลานี้ว่ายุคแห่งสัตว์ประหลาดหรือก็คือยุคสมัยที่ป่าเถื่อนทารุณที่สุดเท่าที่เคยมีมาบนโลกใบนี้ซึ่งในยุคนี้เองก็ได้มีพลังเหนือธรรมชาติบางอย่างที่ได้มอบพรแห่งความคิดและการฝันให้กับเผ่าพันธุ์หมีโคโลกซึ่งพวกนี้เนี่ยมันก็เคารพว่าพลังนี้เป็นเปรียบดังออลฟาเธอร์หรือบิดาแห่งทุกสรรพสิ่งที่ทำให้พวกหมีเหล่านี้ต่างพากันรวมตัวกันจนก้าวขึ้นเป็นจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารและก็ได้ตั้งมั่นจนขึ้นเป็นหนึ่งในจักรวรรดิแรกๆบนโลกใบนี้ก็คือจักรวรรดิ Primordial Frost ถ้าเป็นชื่อไทยก็คงเป็นชื่อจักรวรรดิเหมันแห่งบรรพการส่วนการที่พวกหมีสามารถตั้งตัวได้ขนาดนี้ทั้งที่แต่เดิมก็เป็นเพียงแค่พวกป่าเถื่อนเล่ร่อนเท่านั้นส่วนหนึ่งก็เพราะด้วยความช่วยเหลือจากสิ่งมีชีวิตเวทมนต์ในตำนานไม่ว่าจะเป็นหมูป่ากาลิงเบอร์สตี้ผู้สอนการตีเหล็กเจ้าแห่งหมาป่าเฟลเลียผู้มอบแนวทางการแบ่งลำดับขั้นตามความแข็งแกร่งและพยาการไร้นามผู้ถ่ายทอดศาสตร์แห่งเวทมนต์ซึ่งองค์ความรู้ต่างๆเหล่านี้ก็จะนำไปสู่ภูมิปัญญาในการสร้างชุดเกราะแพนเซอร์บยอนสุดยอดชุดเกราะหนักของนักรบหมีที่จะถูกสร้างโดยตัวนักรบหมีตัวนั้นเองซึ่งชุดเกราะพวกนี้นี่แหละก็คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้หมีพวกนี้สามารถขยายอำนาจจนเป็นเจ้าแห่งโคโลกเหนือได้แต่ถึงแม้ว่าเผ่าพันธุ์หมีโคโลกจะแข็งแกร่งและยิ่งใหญ่มากเพียงไหนพวกมันก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือหมีพวกนี้เป็นพวกที่อนุรักษ์นิยมและหัวโบราณมากไม่ว่าจะยึดติดอยู่กับระบบชนเผ่าหรือวิถีแห่งนักรบที่ต่อสู้ไม่ยอมถอยซึ่งเหตุผลข้างต้นนี้ทำให้หมีพวกนี้มันรวมเผ่ากันไม่ได้ทำให้หมีแต่ละเผ่าไม่ใคร่ที่จะรวมเป็นหนึ่งเดียวกันสักเท่าไหร่จึงทำให้เมื่อเวลาผ่านไปความเป็นเจ้าแห่งขั้วโลกเหนือของหมีพวกนี้ก็เริ่มถูกท้าทายทั้งโดยพวกจามารีชิงเจอริงกิฟฟอนหรือแม้แต่เพนกวินเองแต่ถึงกระนั้นหมีขั้วโลกพวกนี้ก็ยังคงยืนหยัดอยู่ได้แม้ว่าจะแตกออกเป็นหลายก๊กหลายเผ่าหลายพวกที่ล้วนมีจุดแข็งและความหลากหลายแตกต่างกันไปซึ่งตรงนี้ผมก็จะขอยกเอาแค่ประวัติของเผ่าที่มันโดดเด่นเท่านั้นนะเพราะมันแบ่งเป็นหลายเผ่าหลายพวกมากจนผมไม่สามารถที่จะสรุปได้ภายในคลิปเดียวสำหรับเผ่าแรกนี้ก็คือเผ่าสวัตเพลสำหรับเผ่านี้ก็จะเป็นเผ่าที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเผ่าแห่งนักรบและก็ยังเชื่อว่าเป็นเผ่าแรกๆที่ได้เรียนรู้ในการสร้างชุดเกราะเพนเซอร์บยอนและที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือการจะขึ้นเป็นผู้นำของเผ่านี้ได้ตัวผู้นำนั้นจะต้องผ่านบททดสอบสำคัญอย่างหนึ่งก็คือการต้องทำพิธีกรรมให้โดนฟ้าผ่าแล้วรอดชีวิตกลับมาให้ได้จึงจะถือว่าผ่านการคัดเลือกแล้วสามารถขึ้นเป็นผู้นำหรือเจ้าแห่งอัศนีโดยชอบทำได้ซึ่งก็ถือว่าฮาร์ดคอร์ไม่ใช่เล่นเลยนะเนี่ยสำหรับอีกเผ่าก็คือเผ่าวอซงซึ่งเดิมเผ่านี้ก็เป็นเผ่าที่ค่อนข้างเชี่ยวชาญด้านยุทธศาสตร์การรบมากเรียกได้ว่าเป็นคู่ปรับสำคัญของเผ่าสวัตเพลเลยทีเดียวแต่แม้ว่าจะเข้มแข็งเพียงใดเผ่าวอซงก็เคยเกือบสูญพันธุ์ไปแล้วในช่วงสงครามรวมเผ่าครั้งที่1จนกระทั่งเจ้าหญิงเอรุรัชทายาทผู้ชอบธรรมที่ได้หวนคืนกลับมาหลังจากได้เดินทางและไปจนภัยในดินแดนใต้อย่างยาวนานจนได้เรียนรู้แนวคิดเกี่ยวกับความปรองดองของพวกโพนี่ก็เลยทำให้ตอนนี้เผ่าวอซงจึงมีแนวทางในการใช้ชีวิตที่เน้นการอยู่อย่างสันติเพื่อปกป้องผู้ที่อ่อนแอกว่าแต่เผ่าที่มีความสำคัญที่สุดก็คือเผ่าเซฟิงซึ่งเอาจริงๆนะเผ่านี้เดิมทีเป็นเผ่าที่ค่อนข้างจะเล็กและไม่มีบทบาทอะไรเลย
นอกจากความเคร่งศาสนา แต่ก็เป็นเผ่านี้นั่นแหละที่สามารถรวมเผ่าพันธุ์หมีขั้วโลกต่างๆเข้าด้วยกันได้ในช่วงประมาณปี 1002 ALB ภายใต้การนำโดยพอล เวลลิงตันสำหรับพอล เวลลิงตันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มีความน่าสนใจมากเพราะพื้นฐานของเขาก็คือมีนักผจญภัยผู้เคร่งศาสนาที่ได้มีโอกาสเป็นทหารรับจ้างในช่วงสงครามปฏิวัติในกิฟฟอร์เนียซึ่งในระหว่างที่ใช้ชีวิตอย่างเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนั้นเวลลิงตันก็ได้เริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับแนวคิดการรวมชาติพันธุ์โดยได้รับอิทธิพลจากอเล็กซานเดอร์ เคเมอร์สกี้แห่งสาธารณรัฐกิฟฟอร์เนียซึ่งถึงแม้ว่าฝ่ายสาธารณรัฐจะล้มเหลวในช่วงท้ายแต่นั่นก็ทำให้เวลลิงตันได้โอกาสเดินทางกลับมาพร้อมของรางวัลจากการชดเชยค่าจ้างที่เขาไม่ได้รับก็คือเรือรบประจันบานตกรุ่นของพวกกิฟฟอน1 ลำและก็เป็นที่แน่นอนว่าเวลลิงตันก็ได้กลับคืนสู่บ้านเกิดอีกครั้งพร้อมกับสหายร่วมรบอาวุธครบมือที่โดยสารมากับเรือรบประจันบานตกรุ่นจากนั้นเขาก็ได้ทำการประกาศสงครามเพื่อรวมเผ่าพันธุ์หมีขั้วโลกทันทีในปี 1000 ALB และถึงแม้ว่าเหล่านักรบหมีจะพยายามต่อต้านอย่างเข้มแข็งเพียงใดแต่เมื่อเจอกับอนุภาพของอาวุธสมัยใหม่และเรือรบเข้าไปก็ทำให้เวลลิงตันนั้นสามารถรวมชาติได้อย่างรวดเร็วภายในเวลาเพียงแค่ 2 ปีเท่านั้นซึ่งในตลอดระยะเวลา 5 ปีนี้เองถึงแม้ว่าเวลลิงตันจะพยายามปกครองอย่างนุ่มนวลและเท่าเทียมที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้แต่เขากลับถูกต่อต้านจากเผ่าอื่นๆอยู่ตลอดเพราะแนวทางในการสร้างความปรองดองเป็นรัฐบาลเดียวของเวลลิงตันนั้นทำให้แต่ละเผ่าเกิดความรู้สึกสูญเสียอำนาจและวิถีชีวิตดั้งเดิมที่ตนเคยยึดถือมาจึงทำให้สถานะโดยรวมของหมีขั้วโลกเหล่านี้ถือว่าน่าเป็นห่วงเป็นอย่างมากเมื่อยิ่งจะต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากภายนอกและเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่จะเป็นบทพิสูจน์สำคัญว่าหมีขั้วโลกเหล่านี้จะยังคงยืนหยัดอยู่บนหน้าประวัติศาสตร์นี้ได้อยู่อีกหรือไม่เอาละครับต่อมาก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐานแล้วก็การเล่นของ Polar Bear Community นะครับซึ่งถ้าใครเคยเล่นในแต่ตั้งแต่เวอร์ชันก่อนเราจะเห็นว่าคือ Polar Bear เนี่ยมันเป็นหนึ่งในประเทศที่ไม่มีอะไรเลยและค่อนข้างที่จะล้าหลังล้าสมัยมากปั๊มทหารก็ช้ามากอีกอย่างก็คือแล้วโดยเนื้อเรื่องมันก็จะมีแค่นี้แหละคือป้องกันการลุกลามจาก Changeling Land ถ้าทำสงครามตามชายแดนชนะปุ๊บมันก็คือจะไม่มีปัญหาอะไรมากเท่าไหร่นอกนั้นก็คือน่าเบื่อแต่ตอนนี้มันอัปเดตใหม่แล้วก็คือมันมีในส่วนของเนื้อเรื่องและสายการเล่นที่ผมก็พยายามไล่มาแต่ละสายแล้วคือมันค่อนข้างน่าสนใจมากแล้วมันยังเสริมทั้งเนื้อเรื่องทั้งอะไรต่างๆที่มันค่อนข้างจะอิงว่าสำหรับในการรีเวิร์คของ Equestria ในอนาคตเนี่ยมันดูแล้วมันมีความยิ่งใหญ่มีทั้งเนื้อเรื่องที่อัดแน่นแล้วก็ระบบการเล่นหลายอย่างที่คือพร้อมที่จะให้เราได้ไปเล่นได้ไปสัมผัสกับมันอย่างเต็มที่เลยเพียงแต่ตอนนี้ก็ต้องรอไปก่อนสำหรับ Polar Bear พวกนี้นี่คือในขั้นต้นคือมันจะมี National Spirit ก็คือ Polar Bear Temper Polar Bear Exile ก็คือพวกไม่มีเผ่าClan Divide อันนี้ก็คือมันคุมพวกหมีพวกนี้ไม่ได้แล้วมันก็เลยคือทำให้เกิดความแตกแยกกันและจากตรงนี้เองนี่มันก็เลยจะมีทางเลือกอยู่3ทางก็คือเราเลือกที่จะสนับสนุนเวลลิงตันต่อไปหรือเราจะเลือกไปสนับสนุนของสายทางพวก Harmony คือทางเจ้าหญิงไอรุหรือถ้าจะไปทางเผด็จการหน่อยก็จะเป็นในส่วนของทางลอร์ดทอร์เบนหรือเจ้าแห่งอัศนีทอร์เบนซึ่งการรวมชาติของแต่ละแนวทางนี้มันก็จะมีตั้งแต่ว่าพยายามปรองดองพยายามที่จะใช้ความรุนแรงหรืออะไรก็ตามแต่ซึ่งมันก็จะมีผลต่อเนื้อเรื่องในภายหลังอีกทำให้มันสามารถแบ่งสายการเล่นได้ค่อนข้างที่จะแตกแยกย่อยไปมากซึ่งผมยอมรับเลยว่าตอนนี้ผมก็ยังเล่นได้หมดไม่ครบทุกสายนะโดยเฉพาะสายของพวกวิลลิงตันหรืออีกสายหนึ่งที่ผมเห็นก็คือเป็นสายของพวกฐานคอมมิวนิสต์ซึ่งก็จะมีเป็นตัวละครตัวหนึ่งเข้ามาเป็นแชร์แบร์ซึ่งตัวนี้ในเรื่องมันค่อนข้างจะออกกาวๆไปหน่อยนะแต่แน่นอนว่าหลังจากที่เรารวมชาติได้แล้วสิ่งที่เราต้องเผชิญอย่างแรกเลยก็คือการคุกคามของพวกชิงเจลิงซึ่งตรงนี้เราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราจะพักดีหรือเราจะต่อต้านถ้าเราต่อต้านก็คือมันจะเหมือนกับเวอร์ชันเก่าก็คือมันจะมีในเรื่องของสงครามประชิดตามชายแดนแล้วถ้าเราสามารถทำสงครามทางชายแดนชนะได้เมื่อไหร่ปุ๊บเราก็จะไม่มีปัญหากับชิงเจลิงไปสักพักหนึ่งแต่หลังจากนั้นนี่ก็คือแล้วแต่ว่า AI มันจะจัดการหรือตัดสินยังไงเราอาจจะโดนบุกก็ได้หรือมันอาจจะค่อยมาบุกเราหลังจากที่มันบุก Equestria ไปอันนี้ก็แล้วแต่ดวงเลยแต่ถ้าเราเข้าร่วมมันก็จะเป็นสายของนี่ทางนี้ก็คือบาจอนลิงซึ่งแน่นอนอยู่แล้วแหละมันก็เหมือนกับเวอร์ชันเก่าเลยคือเราจะเป็นลูกไล่ของทางชิงเจลิงแล้วก็ต้องเปิดศึกสงครามกับทั้ง Equestria แต่ตรงนี้ที่ผมว่ามันน่าสนใจก็คือมันมีในเรื่องของการเสริมโฟกัสบางอย่างซึ่ง
มันมีบางอย่างที่คือมีในเรื่องเสริมเพิ่มเติมที่น่าสนใจเลยนะแล้วที่สำคัญด้วยก็คือถ้าอย่างไอตรงนี้ก็คือผมทำสงครามชุดชิงเจอริงแต่ที่นี่คือผมทำแบบขี้เกียจก็เลยคือปล่อยให้มันบุกเข้ามาแล้วจากนั้นก็ตอนนี้เขาใกล้จะแพ้แล้วและในการที่เราใกล้จะแพ้นี่เองมันก็จะนำไปสู่คือการตัดสินใจใหม่ก็คือ time to act ตรงนี้ก็คือถ้าชิงเจอริงแลนเนี่ยมันเหลืออีกแค่ประมาณ20%ก็จะแพ้สงครามเมื่อไหร่ปุ๊บเราจะสามารถทำการทรยศได้แล้วในการทรยศนี้ก็คือมันก็จะมีในส่วนของเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องเฉพาะตัวของมันเองอีกที่ก็ค่อนข้างที่จะดูน่าสนใจมากนะอันนี้ถ้าใครสนใจก็ลองไปเล่นดูได้เลยผมว่ามันก็สนุกไปอีกแบบในการที่เราเล่นเป็นนกสองหัวอะไรอย่างนี้แต่สำหรับการเล่นของโพลาร์แบร์ให้รอดคือไม่ว่าจะเป็นการเล่นทั้งที่เราพักดีกับชิงเจอริงหรือเป็นพวกต่อต้านชิงเจอริงนี่ก็คือมันจะมีข้อดีตรงหนึ่งก็คือเราจะมียูนิตพิเศษก็คือพวกเนี้ยมีหุ้มเกราะซึ่งมันจะเป็นในส่วนของโฟกัสเกี่ยวกับนี่ทางโฟกัสของโพลาร์แบร์โดยเฉพาะผมว่ามันเป็นโฟกัสคือค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะเพียงแต่เราก็ต้องคือเนี่ยผลิตชุดเกราะเองชุดเกราะของพวกหมีพวกนี้คือสำหรับหมีพวกนี้นี่ผมมองว่ามันเป็นยูนิตที่เอาไว้สำหรับในการต่อต้านหรือป้องกันยันกับพวกยันเกราะได้เลยก็อย่างที่เห็นก็คือผมสามารถเอามาใช้ยันกับการลุกลานของทั้งพวกอาวุธหนักหรือรถถังได้คือมันแค่กันได้นะถ้าอยากจะให้ดีกว่านี้ผมว่ามันต้องอาจจะต้องไปเพิ่มเป็นในส่วนของปืนใหญ่หรือปืนต่อต้านรถถังเพิ่มเติมพวกนี้มันก็จะทำให้หมีพวกนี้เอามาต้านรถถังได้ค่อนข้างดีเลยแล้วจะใช้ในการบุกล้อมหรือตีทะลวงฝ่าแนวก็ถือว่าค่อนข้างจะเก่งนะผมว่ามันพอๆกับพวกยูนิตอัศวินของพวกทางกิฟฟอร์เนียอะไรพวกนี้เลยและที่สำคัญคือพวกหมีนี่ผมว่าการเล่นป้องกันนี่ค่อนข้างง่ายเพราะคือด้วยภูมิศาสตร์คืออย่างที่เราเห็นก็คือภูมิศาสตร์ของหมีนี่มันค่อนข้างที่จะห่วยแตกหน่อยอินฟราสตรักเจอร์หรือเรื่องการส่งเสบียงส่งอะไรนี้ค่อนข้างจะลำบากตรงนี้มันเลยทำให้ฝ่ายศัตรูเราค่อนข้างที่จะบุกยากแต่การป้องกันเรานั้นกลับทำได้ง่ายมากแล้วยิ่งคือด้วยคือพอโฟกัสใหม่ๆมาเนี่ยมันก็มีเรื่องโฟกัสทรีเรื่องการตัดสินใจหลายอย่างที่ทำให้คือหมีพวกนี้ถือว่าเป็นกองกำลังที่ผมว่าถ้าเราเล่นแบบปั๊มดีๆนี่คือมันค่อนข้างแข็งแกร่งเลยเอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของเรื่องราวและก็เนื้อหาข้อมูลต่างๆของพวกโพลาร์แบร์พวกนี้ซึ่งตรงนี้คือถ้าผมมีผิดพลาดหรือข้อมูลที่มันตกหล่นยังไงผมก็ต้องขออภัยด้วยที่สำคัญผมก็อยากจะแจ้งเพิ่มเติมเกี่ยวกับในเรื่องของการทำ YouTube ในตอนนี้ก็คือช่วงนี้ด้วยอะไรหลายอย่างนะเพราะทั้งปัญหาสุขภาพแล้วก็เรื่องการเปลี่ยนที่ทำงานใหม่อะไรพวกนี้ผมก็เลยอาจจะไม่มีเวลามาทำงานอดิเรกอะไรพวกนี้สักเท่าไหร่เพราะงั้นมันเลยอาจจะเปลี่ยนคือจากแต่เดิมที่ผมอาจจะเคยทำคลิปแบบสัปดาห์ละครั้งเหมือนแต่ก่อนผมอาจจะเปลี่ยนมาเป็นสักเดือนละครั้งเอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในทั้งหมดนี้ซึ่งถ้าใครมีอยากจะสอบถามหรืออยากจะพูดคุยหรืออยากจะคือสนทนาอะไรเพิ่มเติมพวกนี้ก็ลงได้ใต้คอมเมนต์เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ